พี่ล่างบ้ากันได้แล้วพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้จะแต่งงานกับมันอยู่อีกเหรอฮะมันจะจับพี่เข้าคุกนะจำไม่ได้เหรอผมขอโทษนะครับพี่ธาดาผมรู้นะครับว่าเรื่องวันนั้นมันทำให้พี่เสียความรู้สึกแต่ผมอยากจะให้พี่เข้าใจนะครับตอนนั้นผมสับสนผมก็เลยพานไปทุกอย่างขอแสดงความยินดีกับ CEO คนใหม่นะคะเอามาทำไมเนี่ยฮะทำอย่างกับพี่เป็นสาวๆงั้นแหละเป็นอะไรแค่คิดถึงพี่วิอ่ะหนูคิดว่าพี่วิคงจะดีใจถ้ารู้ว่าพี่มาทำหน้าที่แทนเขาเอานะอย่าดึงเข้าดราม่าเลยนะมาฉลองกันทั้งทีสบายครับยินดีด้วยนะครับพี่ธาดาว่าอะไรของแกวะพี่ใจเย็นก่อนฉันก็แค่อยากเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์บ้าบอคอแตกอะไรของแกก็พักเขาบอกว่าพี่ได้เล่นตำแหน่งเป็น CEO นี่ครับผมก็เลยมาแสดงความยินดีกับพี่ด้วยตัวเฮงเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยเห็นไหมพี่ก็ตกใจเหมือนเลยผมขอโทษนะครับพี่ธาดาผมไม่คิดว่าพี่จะตกใจอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้แค่จะเซอร์ไพรส์พี่ธาดานะครับยินดีคุณนะครับเซอร์ไพรส์ครับอะไรล่ะเฮ้ยมาเลยเอาเองเขารักตัวเองนะแล้วเขาก็ยังไม่เคยขอตัวเองแต่งงานแบบเป็นทางการเลยอะแต่ว่าวันนี้พี่ธาราอยู่ด้วยจะได้เป็นพยานให้เรามีอยู่กับเขาตลอดไปนะบ้ากันได้แล้วพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้จะแต่งงานกับมันอยู่อีกเหรอฮะมันจะจับพี่เข้าคุกนะจำไม่ได้เหรอผมขอโทษนะครับพี่ธาดาผมรู้นะครับว่าเรื่องวันนั้นมันทำให้พี่เสียความรู้สึกแต่ผมอยากจะให้พี่เข้าใจนะครับตอนนั้นผมสับสนผมก็เลยพานไปทุกอย่างพี่คิมก็ยอมรับผิดไปแล้วอะทำไมพี่ต้องเอามาเป็นอารมณ์ด้วยล่ะพี่ไม่เชื่อหรอกว่ามันกลับใจมันกำลังวางแผนทำให้เราสองคนพี่น้องเนี่ยต้องเจ็บปวดมันจะแกล้งมุกมันจะทำให้มุกเสียใจไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมรักมุกจริงๆมุกเชื่อคิมค่ะมุกเชื่อคำตอแหลของมันเหรอตอนที่คิมเขาเข้าใจพี่ผิดอะมุกอยู่ข้างพี่ตลอดเลยนะแต่ตอนนี้คิมก็ยอมรับทุกอย่างแล้วก็ขอโทษพี่แล้วอะวันนี้มุกขอที่จะเลือกอยู่ข้างคิมค่ะCome and show me some love.